ครับและนี่คือสภาพน้ำท่วมบริเวณหมู่บ้านเทพทานนะครับขณะนี้ประมาณเกือบจะสะดือครับในวันนี้ลดลงไปนิดหน่อยนะครับวันที่ 14 ตุลาคม 2554 นะครับบริเวณทางเดินถนนหน้าบ้านนะครับก็ยังเต็มไปด้วยน้ำและที่เห็นนี่คือเรือครับเรือที่ได้รับมาจากชุมนุมสหกรณ์นะครับการเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ท่านประธานสิริชัย อ.สุวรรณนะครับได้ความอนุเคราะห์กับผมนะครับและครอบครัวครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสิริชัย อ.สุวรรณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ